ตอนแรกที่ปูนมาเห็นไซต์ก็คือมันจะเป็นทุ่งนากว้างๆแบบนี้เลยใช่ไหมฮะใช่ครับเหมือนวันนี้ก็เหมือนกับวันแรกเลยครับเป็นพื้นที่พุทธมณฑลสาย5ก็จะมีโรงงานแล้วก็มีบ้านพักอาศัยอยู่ปนๆกันอยู่นะครับคือตอนแรกเราประทับใจกับทุ่งนานี้มากอันนี้คือในเชิงพื้นที่นะครับแต่ว่าพอเราเห็นจริงๆเนี่ยมันมีความคอนทราสต์มันมีโรงงานอยู่ด้านข้างแล้วมีไซต์ที่สวยงามอีกข้างนึงตรงข้ามกันก็เลยคิดว่าจริงๆมันไม่ได้แย่ซะทีเดียวแต่ว่ามันก็มีส่วนถ้าเราออกแบบดีๆเนี่ยมันสามารถเทควิวหรือว่าenjoy กับวิวที่เห็นทางด้านขวานี้ได้เหมือนกันครับก็เลยเป็นสาเหตุที่เวลาดีไซน์มาเนี่ยก็ตั้งใจเปิดมุมมองให้คนในร้านมาเห็นตรงนี้เลยใช่ครับโอเคฮะเดี๋ยวจะให้ปูนพาไปดูกันนะครับว่าจากคอนเทกต์โดยรอบเนี่ยแล้วสุดท้ายหน้าตาของคาเฟ่ออกมาเป็นแบบไหนได้เลยครับได้คาเฟ่นี่ปูนจะดีไซน์มาเป็นฟอร์มแบบสามเหลี่ยมซ้อนๆกันแบบนี้เลยนะคอนเซปต์หรือว่าแนวคิดนี่มันมาจากอะไรครับคืออย่างที่บอกว่าไซส์มันดีไม่อยากรบกวนมันครับพอเราไม่อยากรบกวนมันเนี่ยไอเดียแรกคือเราทำยังไงก็ได้ให้มันดูกลืนไปกับพื้นที่มันมีไอเดียเรื่องการทำอาคารอยู่ใต้เนินดินอะไรพวกนี้ครับเพียงแต่ว่าพอเทียบกับความเป็นภูมิอากาศประเทศไทยที่ฝนตกเยอะเลยความชื้นจะเยอะเนี่ยเราก็ล้มเลิกไอเดียพวกนั้นไปแต่เรายังชอบเรื่องของความกลมกลืนอยู่เราก็หาวัสดุที่สีใกล้เคียงธรรมชาติลักษณะเหมือนเนินดินคืออาร์คิเทคเจอร์เนี่ยขึ้นมาจากพื้นดินขึ้นมาแล้วก็เกิดเป็นพื้นที่ที่เราใช้สอยข้างใต้ครับอันนี้คือไอเดียเบื้องต้นที่ให้เกิดฟอร์มที่คล้ายๆเนินเขาขึ้นมาครับซึ่งมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนเนินเขาที่ซ้อนๆกันนี้นะครับใช่แล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นมาจากพื้นดินเลยแล้วก็มาเป็นตัวเชฟของอาคารเลยใช่ครับดีไซน์ในแง่ของการเลือกพื้นผิวแล้วก็รูปทรงเนี่ยถึงเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะทำให้โอเคมันดูง่ายนะแต่ว่ามันก็เตะตาจนออกมาเป็นการใช้หลังคาลักษณะเป็นแมทเทิลชีสสีครีมเนี่ยแหละครับซึ่งก็จะเห็นว่าแมทเทิลชีสเนี่ยนอกจากเป็นหลังคาแล้วมันก็จะคุมลงมาแล้วก็เหมือนเป็นฟาซาดหรือเป็นผนังด้วยใช่ครับจริงๆตอนแรกเห็นภาพชัดเจนเลยไหมว่ามันน่าจะต้องเป็นเมทัลชีทหรือมันมีวัสดุอื่นไหมครับที่เรามองจริงๆค่อนข้างชัดครับเนื่องจากข้อจำกัดในเชิงโครงสร้างที่มันต้องกว้างครับอีกโจทย์หนึ่งที่เราอยากได้คือถ้ามันมีลักษณะของความเป็นเนินดินจริงๆในเชิงธรรมชาติแล้วนึกถึงตัวตุ่นแล้วนึกถึงอะไรพวกนี้ที่เขาเข้าไปอยู่ในถ้ำเนี่ยมันไม่มีเสาหรอกครับแล้วเลยคิดว่าเฮ้ยโจทย์มันต้องไม่มีเสาไม่มีเสาเนี่ยเป็นโครงสร้าง wide span ซึ่งอันนี้ยาวที่สุดคืออันแรกเนี่ยครับคือ22 เมตรโอ้ครับนั่นหมายความว่ามันมีวัสดุให้เลือกน้อยที่น้ำหนักเบาแล้วมาอยู่บนนี้อะไรอย่างเงี้ยเมทัลชีทก็เลยเป็นคำตอบที่ดีครับอย่างในส่วนของโครงสร้างหลังคาที่ปูนบอกคือมันจะเป็นโครงสร้างแบบเป็นทรัสหรือเป็นอะไรแบบนี้ไหมฮะใช่ครับเป็นทรัสทั้งหมดเลยครับลักษณะเป็นแบบเอามาค้ำกันเป็นสามเหลี่ยมครับตรงกลางก็เลยไม่จำเป็นต้องมีเสาครับแล้วในส่วนของหลังคาเนี่ยถ้าเกิดว่าวัสดุที่อยู่ด้านใต้เมทัลชีทเนี่ยมันมีอะไรบ้างฮะแน่นอนทุกคนต้องรู้ว่าเมทัลชีทมีข้อเสียอยู่หลายประการเช่นเรื่องของความร้อนมันสะท้อนความร้อนได้ดีแต่ว่าไม่ป้องกันความร้อนด้วยความที่ตัวมันบางครับเราก็มีโซลูชันเรื่องฉนวนเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยตัว Product เนี่ยมันสามารถมันมีแซนด์วิชพาเนลที่ทำให้ตัวเมทัลชีทมีความหนาในขณะเดียวกันก็ป้องกันความร้อนได้ด้วยอะไรพวกนี้คือเราใส่ไปหมดเลยก็จะมีฉนวนที่มันมาพร้อมกับตัว Product อยู่แล้วใช่ครับแล้วก็วิธีการในการเลือกพวกลอนดีไซน์หรือว่าอย่างสีอะไรเงี้ยครับทำไมถึงออกเป็นสีแบบครีมแบบนี้คือเบื้องต้นเราเลือกสีก่อนเลยเพราะอย่างที่บอกคือเราอยากให้กลมกลืนเลือกสีที่ออกครีมสีมันชื่อเบิร์นอัลมอนด์นะครับลิงก์กับหญ้าสีเขียวสีธรรมชาติอะไรขึ้นมาได้ดีแล้วก็ดูไม่ตะโกนเกินไปบางทีมันมีเมทัลชีทสีเขียวที่มันแจ่มมากมันอาจจะเอามาทำดีไซน์ได้ยากนะครับนั่นคือเหตุผลที่ว่าเราเลือกสีนี้ซึ่งพอเราเลือกสีพิเศษประมาณนี้รุ่นและยี่ห้อมันก็จะน้อยลงมาสิ่งที่เราอยากได้ก็คือว่าโอเคเมทัลชีทมันมีภาพจำของความเป็นโรงงานอันนี้งอนเราตามตรงว่าถ้าเราเอามาใช้เป็นรูปด้านอาคารหรือเราโชว์หลังคามันจะมีความเป็นโรงงานเพราะโรงงานเขาใช้กัน
เราก็หาลอนที่พิเศษที่โรงงานเขาไม่ใช้ที่มีราคาสูงขึ้นนิดนึงลอนประเภทนี้เรียกว่าลอนล็อกซีมนะครับมันเป็นลักษณะเป็นแฟลตแล้วก็มีสันเพื่อความแข็งแรงแล้วก็เป็นคลิปให้2แผ่นมันมาต่อกันตัวนี้ก็จะทำให้ลุคแล้วก็คาแรคเตอร์ของการใช้เมทัลชีทแตกต่างจากโรงงานเหมือนกันครับมันก็จะดูโมเดิร์นแล้วก็ดูไม่เป็นแบบอินดัสเทรียลมากไปใช่ครับทีนี้ในส่วนของฟอร์มอาคารถ้าเกิดว่าเรามาเจาะลึกเนี่ยมันเป็นเหมือนสามเหลี่ยมซึ่งปูก็จะทำให้มันซ้อนกันเวลาที่เราเดินโดยรอบเนี่ยก็จะเห็นรูปด้านมันแตกต่างกันไปแต่ว่าจุดแรกที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นจุดที่เวลาขับรถผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเหมือนมีการเจาะตัวช่องที่มองออกมาเห็นแบบวิวท้องนาได้เลยใช่จริงๆการวางตัวอาคารมันมีมุมมองหรือว่าไม่แนวคิดยังไงแนวคิดประมาณนึงเหมือนกันครับเนื่องจากว่าถนนเนี่ยค่อนข้างเอียงครับเราหาแกนไม่ได้เลยครับว่าเราจะวางอาคารด้วย placement ลักษณะยังไงสิ่งที่เราอยากทำก็คือว่า approach หลักเนี่ยเวลาคนมาจากทางทุ่งนาครับเราเห็นท้องหญ้าสีเขียวถ้าเราเปิดรั้วตรงนี้ซึ่งอันนี้เป็นความตั้งใจว่าเราจะไม่ทำรั้วนะครับแล้วก็มีต้นไม้เป็นทิวเป็นจังหวะลักษณะเนี้ยมันจะทำให้มุมตรงนี้จะสวยมากถ้าเราทำอาคารหันหน้าตรงเข้าไปเนี่ยด้านข้างเราจะไม่ได้ประโยชน์เลยเราเอียงนิดนึงเพื่อรับกับถนนมุมมองแล้วเราก็ในขณะที่เราที่อยู่พื้นที่นั่งข้างในตรงนี้เราก็จะเห็นวิวของทุ่งนาตรงนี้ได้ดีมันก็จะได้ประโยชน์ทั้งข้างในมองข้างนอกแล้วก็คนที่กำลังข้างนอกมองเข้ามาข้างในด้วยครับโอเคครับเดี๋ยวให้ปูนพูดถึงเลเยอร์ของภาพรวมทั้งหมดก่อนแล้วกันนะครับว่าแบบเวลาที่ขับเข้ามาเนี่ยส่วนแรกที่เห็นมันก็จะมีที่จอดแล้วมันจะมีถนนที่ขับเข้าไปสู่ที่จอดด้านหลังอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับรวมถึงประตูทางเข้าทางไหนยังไงคือในเชิงการทำคาเฟ่แล้วกันนะครับคือถ้าเรามีอาคารตั้งอยู่เฉยๆแล้วไม่มีแอคทิวิตี้มันก็คือคนจอดรถแกร็บหรือคนเดินเข้าเดินออกเนี่ยมันจะรู้สึกว่าไม่กล้าเข้าอันนี้เป็นจิตวิทยาเล็กน้อยก็คือเราก็ทำที่จอดรถไปข้างหน้าให้ทุกคนเห็นแอคทิวิตี้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นนะแล้วก็ทำให้เวลคัมแล้วก็อยากเข้ามาเราก็เลยทำให้ที่จอดรถแบ่งเป็น2โซนด้านหน้าและโซนด้านหลังครับแล้วก็ตัวอาคารก็อยู่ตรงกลางซึ่งจริงๆมันเป็นจุดที่จำเป็นเพราะว่าด้วยไซส์โลเคชันเนี่ยทุ่งนาเนี่ยมันถูกตัดประมาณครึ่งไซส์พอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอาคารก็ต้องดันขึ้นมาข้างหน้านิดนึงไม่งั้นถ้าหลุดไปด้านหลังเนี่ยก็จะไม่เห็นแล้วประมาณนั้นแล้วพื้นที่ว่างตรงนี้มันรองรับกิจกรรมอะไรไหมฮะจริงๆโอนเนอร์อยากจะทำพวกoutdoor seating ในอนาคตแต่ว่าโอเคอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการพัฒนาขึ้นมาครับแล้วในส่วนของทางเข้าหลักครับจริงๆแล้วเรามองไว้เป็นตรงไหนฮะพี่แอบเห็นมีหลายประตูเหมือนกันนะใช่ครับจริงๆมันก็จะ follow ทางที่เป็นถนนคอนกรีตแล้วกันอันนี้มันคือสนามนะครับก็คือหลักๆเนี่ยเราจะคอนโทรลให้ลูกค้าเข้าทางเดียวเพราะว่าเวลาคนโอเปเรตคาเฟ่จะได้ทำงานที่คาเฟ่แล้วก็คอยดูลูกค้าได้ด้วยแต่ถ้ามีประตูเพิ่มเติมเราต้องไปเพิ่มคนที่หนึ่งมันก็จะวุ่นวายนิดนึงเราก็เลยจัดการให้ทางเข้าทางเดียวซึ่งเป็นด้านหลังเราจะคีปคนที่เขานั่งตรงนี้ไม่ได้ถูกรบกวนว่าเขานั่งกินอยู่แล้วก็มีคนดูวิวสบายๆแล้วก็มีคนเข้าร้านใหม่มีอะไรเข้ามามันก็เป็นเรื่อง privacy ด้วยนิดนึงครับก็คืออย่างพวกประตูที่เราเห็นบริเวณนี้เนี่ยก็คือเป็นประตูสำหรับคนที่อาจจะเข้าไปแล้วอยากจะออกมาดูวิวอะไรแบบนี้นะโอเคครับงั้นเดี๋ยวให้ปูนพาไปจากทางเข้าหลักซึ่งเราก็จะ follow ไปตามถนนนะฮะใช่ครับได้เลยครับนี่เราก็เดินมาตามทางด้านข้างนะครับก็จะไปเข้าประตูหลักแต่ว่าเดี๋ยวขอหยุดแวะตรงนี้นิดนึงให้ปูนอธิบายเพราะว่าพอเราเดินมามุมนี้เนี่ยก็จะเห็นอาคารในอีกรูปแบบนึงเพราะว่าจากตอนแรกที่เห็นด้านหน้าเหมือนก็เป็นแค่สามเหลี่ยมซ้อนกันเนอะแต่พอนี้จะเห็นว่าเฮ้ยจริงๆด้านหลังมันก็มีการซ้อนอีกแล้วก็เหมือนมีการชิปพวกแมสอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ครับจริงๆเราเริ่มต้นจากโอเคเราสร้างเนินดินขึ้นมาแต่เราคิดว่าเนินดินเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปอยู่อะครับมันจะเป็นฟิลเหมือนแค่อุโมงค์เฉยๆพูดตามตรงคือถ้าเป็นคาเฟ่ก็เป็นฟิลร้านโรงอาหารมันจะโล่งๆอะไรอย่างเงี้ยครับเลยคิดว่าความน่าสนใจมันจะหายแล้วก็มันไม่ได้ create sequence อะไรเวลาที่เราเข้าไปในข้างใต้เนินดินเนี้ยนะครับเราก็เลยคิดว่าเราสร้างสามเหลี่ยมขึ้นมาแล้วเราหั่นครับอันนี้เทคนิคก็คือเราหั่นเป็น5ส่วนโดยประมาณนะครับแล้วเราก็ขยับขึ้นขยับลงลองเล่นตรงนั้นดูว่ามันสร้างมิติที่น่าสนใจเวลาเราเดินเข้าหรือเปล่าพอเราได้เชฟที่เราแฮปปี้แล้วเนี่ยเราก็เริ่ม placement พวกฟังก์ชันเข้าไปอย่างด้านที่ริมถนนก็อาจจะต้องจำเป็นต้องเป็นครัวเพราะว่ามันต้องเซอร์วิสอาคารเล็กสุดก็จะเป็นครัวอาคารขวาสุดนะครับ
แล้วก็ครัวจะให้ดีเนี่ยมันก็ต้องคอนเนคกับตัวบาร์เพราะว่าเขาก็ต้องทำงานร่วมกันอันที่2ก็เลยเป็นบาร์ครับอันที่3เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เราอยากให้เขาออกมาใช้ outdoor ได้ด้วยนะครับก็จะเป็นคอร์เนอร์ซึ่งเดี๋ยวอนาคตก็จะมีพวกที่นั่ง outdoor อะไรพวกนี้ครับอันที่4จะเป็นโซน private แล้วก็คือก็จะมีคอร์เนอร์ของเขาข้างในอันที่5ก็จะเป็นนั่นเป็นโซนที่ขายดีที่สุดเพราะมันจะเห็นวิวของตัวทุ่งนาตรงนั้นอย่างเงี้ยครับมันก็จะเกิดห้องต่างๆที่ทำให้เกิดความน่าสนใจครับจริงๆคือถ้ามองก็พี่คิดภาพง่ายๆเหมือนเป็นขนมปังที่พอเราทำเสร็จแล้วเหมือนมีแซนด์วิช5อันอย่างเงี้ยนะแล้วปูนก็จะแบบเอาเข้าเอาออกอย่างงี้ด้วยแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือฟังก์ชันมันถูกเรียงมาด้วยลำดับการใช้งานและการเข้าถึงกันนะใช่ครับโอเคฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นเมื่อเข้าไปอยู่ด้านในว่าแบบสเปซมันจะไม่ได้เป็นแบบแข็งๆทื่อๆอย่างนี้นะครับใช่ครับถูกต้องโอเคครับงั้นเดี๋ยวให้ปูนพาไปดูต่อครับนั่นเลยครับนี่เราก็เดินมาตามถนนนะครับใช่ครับซึ่งอันนี้ก็เป็นทางสำหรับอันนี้ครัวเป็นของเซอร์วิสก่อนครับลูกค้าหลักก็จะจอดข้างหลังหรือจอดข้างหน้าครับแล้วก็จะเข้าร้านทางด้านข้างนี้ปูนก็พาเดินมาแล้วนะครับแล้วก็ด้านหลังเรานี่จะเป็นทางเข้าแบบเมนทางนะใช่ครับซึ่งเมื่อกี้จริงๆระหว่างที่เราเดินพี่ว่ามันก็เหมือนเป็น approach อย่างหนึ่งนะทำให้เราได้เห็นอาคารโดยรอบเลยนะครับมันจะมีส่วนหนึ่งที่พี่คิดว่าน่าสนใจคือตัวผนังอิฐตอนแรกก็นึกว่ามันเป็นแบบเรียงแบบปกติเฉยๆแต่จะมีบางส่วนนะที่เรามีการเล่นแบบว่าบิดมันอย่างที่บอกไปตอนแรกเนี่ยว่าเราแบ่งอาคารเป็น5โซนโดยประมาณนะครับไอ้ฝั่งที่อยู่ริมสุดที่อยู่ติดถนนมันจำเป็นต้องเป็นครัวเพราะเขาต้องขนของอะไรได้ให้ถนัดเนี่ยอันนี้รวมถึงตรงโซนที่เป็นอิฐด้วยครับเพราะโพสของมันนี่ก็คือเหมือนป้องกันส่วนไม่สวยงามมันจะมีทั้งแท้งน้ำแอร์คอมเพรสเซอร์อะไรพวกนี้ครับสารพัดอยู่ตรงนี้ถังแก๊สอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าโอเคถ้าสมมุติว่าเราก่ออิฐปกติเนี่ยมันก็จะมี2ประเด็นก็คือความน่าเบื่อแล้วก็ในเชิงฟังก์ชันเนี่ยถ้ามันเป็นพวกคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันต้องการการระบายอากาศแล้วเคยคิดว่าทำก่ออิฐยังไงให้มันมี ventilation ได้ด้วยนะครับก็คือเราจะมีรูทั้ง2ฝั่งก็คือเหมือนอยู่ดีแล้วก็อิฐมาพลิกด้านข้างหันเป็นสันเป็นแพทเทิร์นสามเหลี่ยมที่เหมือนกับตัวอาคารนะครับทำให้ ventilation พาความร้อนจากตรงนี้ออกไปครับก็คือจะมีบางส่วนที่เราจะก่อแบบทึบเลยกับบางส่วนที่ก่อเหมือนเป็นแบบมีช่องใช่มีช่องลมออกมาได้ครับเราก็ยังพอบังสายตาได้บ้างครับแล้วก็มุมนี้เองทุกคนจะเห็นเลยว่าตัวอาคารเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นเหมือน5แถวอย่างที่ปูนบอกเลยก็คือเป็น5แมสเมื่อกี้ปูนบอกแล้วว่าด้านแรกคือเป็นเซอร์วิสนะครับก้อนแรกเลยแล้วก็ที่2ตรงนี้ก็คือเป็นเมนทานทางเข้าเมนทานเข้าไปก็จะเจอรีเซพชันเพราะว่าโดยฟังก์ชันเขาต้องอยู่ด้วยกันหลังจากนั้นเนี่ย3 4 5ก็จะเป็นที่นั่งในรูปแบบต่างๆกันครับซึ่งตัวนี้ก็จะเห็นแบบเหมือนลีลาของตัวแมสที่มันก็จะมีการแบบเข้าออกใช่ครับแล้วก็วิธีการในการเจาะวอยก็แตกต่างเนอะบางช่วงก็เป็นวอยแค่สามเหลี่ยมนิดเดียวอะไรอย่างนี้นะครับบางช่วงนี่ก็เราก็จะเปิดสูงแบบให้คนออกมาได้เป็นประตูบานเลื่อนอะไรแบบนี้ใช่ครับเนื่องจากอาคารมันเป็นสามเหลี่ยมครับรูปด้านอาคารเราก็อยากให้เล่นความเป็นสามเหลี่ยมด้วยแต่ในขณะเดียวกันในบางมุมมองเราต้องการเปิดที่ชัดเจนอย่างเช่นทางเข้าเราก็เลยทำให้มันแตกต่างจากโซนอื่นๆก็อันนี้เห็นชัดเจนว่าอ๋อนี่คือทางเข้านะแล้วเข้าไปก็เจอเคาน์เตอร์นะครับครับแล้วก็จะมีอีก1จุดที่เห็นปูนบอกว่าเป็นไฮไลท์เลยเหมือนกันก็คือทางด้านขวาสุดใช่ไหมครับใช่ครับอันนั้นเหมือนมันจะเป็นเหมือนเป็นห้องแยกเลยห้อง private ใช่เป็นห้อง private ที่จริงๆลูกค้าคาเฟ่มันก็จะมีแบบขอปิด5 คน10 คนแล้วมีพื้นที่ส่วนตัวของเขาก็เลยคิดว่าถ้าตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็มีความพิเศษหันไปมองวิวด้านหลังที่จริงๆแล้วมันเป็นคอร์ทยาร์ดที่คนออกมานั่งเล่นอะไรได้นะครับถ้าสมมติเขาจะเสียงดังอะไรเขาก็อยู่ใน glass house ของเขาประมาณนั้นครับตรงนั้นก็จะเป็นglass houseที่สามารถมาจัดเป็นมีตติ้งหรือจัดปาร์ตี้อะไรส่วนตัวได้ใช่ครับแล้วก็จะมีพื้นที่ส่วนด้านหลังเล็กน้อยนะครับที่สามารถออกมานั่งกินนั่งอะไรได้ด้วยใช่ครับโอเคฮะงั้นเดี๋ยวให้ปูนพาเข้าไปด้านในครับได้เลยครับเชิญครับจริงๆพอเข้ามาแล้วสะดุดตากับพื้นเหมือนกันนะเหมือนเรากระเบื้องฝังไปในคอนกรีตใช่ไหมฮะใช่แล้วก็เห็นตั้งแต่ข้างหน้าแล้วครับกระเบื้องนิ้วนึงครับเรามาทำแพทเทิร์น
พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยให้ปูเล่าถึงตัวฟังก์ชันก่อนดีกว่าฮะว่าเข้ามาจะมีห้องอะไรยังไงบ้างครับนี่หลักๆครับเรามีห้องน้ำจะอยู่ข้างหลังแอบไปครับแล้วก็มาเป็นเคาน์เตอร์ซึ่งเราจะหันหน้าเนี่ยรับกับด้านวิวเป็นหลักแล้วเข้ามาลูกค้าก็จะเห็นภาพรวมก่อนแล้วก็จะหันมาโอเคสั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มประมาณครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นส่วนครัวใช่ไหมฮะใช่เขาตั้งใจเป็นโอเพนคิทเช่นให้เห็นกิจกรรมนิดหน่อยได้ด้วยนะครับคือที่นี่ก็ไม่ใช่คาเฟ่อย่างเดียวก็คือมีส่วนที่แบบเป็นอาหารด้วยใช่ครับใช่แล้วก็ที่ในส่วนของการตกแต่งเนี่ยจะเห็นว่าตัวเคาน์เตอร์เนี่ยมันมีจุดที่พี่สนใจคือมันจะทำเป็นเหมือนก้อนสี่เหลี่ยมคิวบิกนี่แหละแต่ว่ามันก็จะยื่นยาวออกมานะคือเรานึกถึงว่าสมมติเราอยู่ในถ้ำอันนี้อุปมานิดนึงครับเราอยู่ในถ้ำหรือในพวกนี้สมัยก่อนเนี่ยแน่นอนทุกคนมันต้องการพลังงานก็คือฟืนเราคิดว่าฟืนกับการทำอาหารเนี่ยมันคือเรื่องเดียวกันเพียงแต่ว่ามันจะมีความไม่เท่ากันมีความเป็นไม้กลมไม้ใหญ่ไม้เล็กเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามา simplify ได้ไหม simplify ในขณะนี้ว่าทำให้คนมันเข้าใจง่ายครับเราใช้ก้อนอิฐนี่แหละซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของอาคารอยู่แล้วส่วนหนึ่งของดีไซน์อยู่แล้วลองมาจัดเรียงให้มันแรนดอมให้มีความรู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือฟืนนะแต่ว่าเราก็มาทำเป็นแพทเทิร์นในรูปแบบของเราแล้วตัวเนี้ยเหมือนมากองรวมกันแล้วก็จุดไฟทำอาหารให้เราประมาณนั้นคิดแบบง่ายๆนะครับทีเนี้ยเราก็รู้สึกว่าถ้าดีไซน์มันอยู่แค่ตรงนี้มันจะถูกตัดขาดจากกันก็เลยคิดว่าจริงๆพอตอนทำกิจกรรมจริงๆมันก็จะมีเละๆลงไปที่พื้นบ้างแล้วก็คิดว่าลองเอาแพทเทิร์นนี้มากระจายทั่วร้านดูไหมค่อยๆgradient จากตรงบริเวณหน้าเคาน์เตอร์ที่เยอะที่สุดแล้วค่อยๆกระจายน้อยลงไปเรื่อยๆเนี่ยก็เลยคิดว่าไอเดียนี้น่าจะดีแล้วก็ทำให้เกิดความน่าสนใจในอาคารได้ด้วยนะครับมันก็เลยกลายเป็นตัวแบบสี่เหลี่ยมที่เหมือนต่อจากเคาน์เตอร์ลงมาที่พื้นต่อไหลลงไปแล้วทางโอนเนอร์ก็จะมีเรื่องของการหยอดสีของร้านเข้าไปสลับไปก็มีความน่าสนใจมากขึ้นครับแล้วมันก็ไม่ใช่แค่นี้เราก็เอาแพทเทิร์นตัวนี้มาใช้กับตัวเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นที่วางสินค้าอะไรพวกนี้เขาก็เป็นแพทเทิร์นสี่เหลี่ยมแบบจุลักเหมือนเรานำเสนออีกภาษาหนึ่งที่ไม่ใช่แค่สามเหลี่ยมแล้วพอเป็นอินทีเรียมีอีกภาษาหนึ่งที่มันก็สามารถสอดประสานกันได้ประมาณนั้นครับแล้วจริงๆถ้าเป็นแนวคิดภาพรวมของอินทีเรียจริงๆเรามองไว้เป็นยังไงในเรื่องโทนสีเรื่องวัสดุหรือว่าสไตล์คืออันดับแรกคือต้องรู้สึกสบายก่อนต้องรู้สึกว่ารีแลกซ์ในการมาที่นี่มาเจอวิวที่ดีอาหารที่อร่อยแล้วก็เลยว่าโทนที่เป็นสีไม้อ่อนแล้วกับการหยอดสีเพื่อความสนุกนิดนึงเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าเหมาะสมกับโครงการนี้นะครับครับแต่เราก็จะเห็นว่าในพื้นที่ส่วนแรกที่เป็นเคาน์เตอร์เนี่ยโทนสีมันจะเข้มดูโดดเด่นแล้วก็แตกต่างจากส่วนอื่นเลยใช่ไหมใช่เพราะว่าจริงๆอันนี้มันเป็นโซนที่ลูกค้าไม่ได้นั่งเข้ามาก็จะเห็นชัดเลยว่าออเดอร์นี่คือครัวแต่มันก็คือสเปซที่ชัดเจนว่าคุณมาเพื่อสั่งมาเพื่อแกร็บแต่ว่าสุดท้ายโซนที่เป็นโซนนั่งสบายเนี่ยก็มีความชัดเจนว่ามันเป็นโทนสีอ่อนมันเป็นอะไรพวกนี้ครับซึ่งพอเราเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวสเปซเนี่ยด้านบนมันก็จะเป็นสามเหลี่ยมจริงคือตามเชฟของอาคารเลยตามเชฟของอาคารเลยครับเราเหมือนเราอยู่ใต้เนินดินนะใต้สโลปที่มาจากเซอร์ราวดิ้งที่เป็นไซส์เรียบแต่ว่ามันสวยเราก็อยากให้มันขึ้นมาแล้วเราก็ไปอยู่อาศัยข้างใต้มันครับซึ่งจริงๆเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าในทั้งหมด5ก้อนที่ปูนเล่าเวลาที่เรารู้สึกข้างนอกมันมีการชิฟการเหลื่อมยังไงข้างในก็เป็นลักษณะแบบนั้นเลยนะฮะใช่ครับแล้วก็ทำให้สเปซมันดูน่าสนใจมากขึ้นด้วยใช่ครับอย่างมุมนี้จริงๆก็น่าสนใจนะครับมีการเจาะวอยที่ด้านข้างของแมสด้วยแล้วมันก็ทำให้เรามองทะลุอันนี้ก็จะมองไปเห็นตัวห้องที่เป็นก๊าซเฮาส์เลยใช่ครับจริงๆมันเป็นเรื่องของเราอยากให้เห็นกิจกรรมแต่ว่ามากไปกว่านั้นเนี่ยมุมนี้จะเป็นมุมที่สามารถเห็นทุ่งสีเขียวที่เราอยากให้เห็นได้ด้วยครับจริงๆไอ้ข้อดีของการที่เราชิฟแมสไปมาเนี่ยก็มองเห็นทะลุหลายส่วนมากขึ้นแล้วแสงก็เข้ามาได้มากขึ้นด้วยครับตอนนี้ก็พาทุกคนเข้ามาด้านในนะครับจริงๆการดีไซน์ลักษณะของที่นั่งการจัดพวกซีติ้งต่างๆเนี่ยมันแผนไว้ยังไงบ้างครับมันมีแบ่งโซนยังไงไหมจริงการที่มันเป็น Open Plan เราใช้ลักษณะคำว่า Open Plan แล้วกันครับเพื่อการที่เราจะสามารถปรับเปลี่ยนได้ในอนาคตคือเรามีไกด์ไลน์คร่าวๆว่าตรงนั้นเป็นที่วางของชำร่วยนะตรงที่ลดระดับตรงนี้จะเป็นโซนพิเศษก็คือเหมือนอาจจะเป็นโซนที่ดูแล้ว private ขึ้นมามีห้องที่เป็น glass house ตรงนั้นแล้วก็โซนที่ดูวิวอะไรเงี้ยคือเรามีไกด์ไลน์คร่าวๆซึ่งจริงๆเนี้ยเนื่องจากว่าเราดีไซน์เป็นรูทเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดถ้าเกิดมีอีเวนต์หรือมีอะไรบางอย่างสมมติจัดงานตรงลานตรงกลางมันก็สามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่ได้นั่นคือข้อดีของการที่เรา
ทำสเปซเป็นลักษณะopen plan ลักษณะนี้นะครับครับอยากให้ปูนเล่าเรื่องของโครงสร้างนิดนึงครับเพราะว่าพอเราเข้ามาเห็นเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวสามเหลี่ยมเนี่ยที่บอกว่าพอมันเหมือนถูกซอยย่อยเป็นหลายแมสใช่ไหมฮะแล้วก็มีการขยับเยื่อนไปมาเนี่ยในส่วนโครงสร้างที่เล่าว่ามันเป็นทรัสเนี่ยตอนก่อสร้างมีความยากง่ายยังไงบ้างจริงๆผู้รับเหมาเนี่ยก็จะทำ trust เนี่ยบนพื้นที่นี้เลยครับการจัดการทุกอย่างมันก็จะง่ายไม่ต้องขนส่งจากโรงงานแล้วมาทำที่นี่อะไรพวกนี้นะครับ trust ที่ว่าเป็น super trust เนี่ยก็ขนาดไม่ได้ใหญ่มากก็ประมาณ1.20 วิ่งจากดินไปสู่ดินอีกฝั่งหนึ่งคือพอเราสามารถทำที่พื้นที่แล้วเนี่ยมันก็สามารถติดตั้งได้ง่ายแล้วก็รวมถึงระยะเวลาการก่อสร้างก็จะรวดเร็วมากด้วยครับซึ่งพอมันเป็นงานแบบโครงสร้างเหล็กเนี่ยจริงๆมันก็เหมือนเป็นไม่ใช่งานเปลี่ยนก็จะมีความไวในการก่อสร้างใช่มีความไวใช่ครับครับคือเรามีงานคอนกรีตแค่ตัวฟุตติ้งแล้วก็ตัวพื้นชั้นล่างเท่านั้นพอขึ้นมาเป็นผนังเนี่ยพวกนี้เป็นวัสดุเบาทั้งหมดเลยอย่างตัวนี้ที่เราเห็นตอนแรกพี่ก็นึกว่าดูเหมือนเป็นแบบปูนแล้วก็มี texture อะไรพิเศษป่ะจริงๆก็คือจริงๆอันนี้คือผ้ายิปซัมแล้วก็ทำสี texture เท่านั้นเองครับครับพอลักษณะของโครงสร้างที่มันเป็นสามเหลี่ยมที่มาเชื่อมแมสกันเนี่ยครับมีเรื่องส่วนของการระบายน้ำหรืออะไรอย่างที่การรั่วซึมอะไรอย่างที่ต้องกังวลไหมครับการรั่วซึมเนี่ยที่เรากังวลก็แค่จุดที่มันต่อกันคือถ้าหลังคามันเป็นชิ้นเดียวกันยาวๆเนี่ยมันไม่มีรอยที่มันต้องมาเจอกันเนี่ยมันก็จะชัวร์กว่าในการระบายน้ำเพราะฉะนั้นพอเราขยื่นเนี่ยมันก็จะมีจุดที่มันมีความเสี่ยงอยู่แต่ด้วยหลังคาเมทัลชีทที่มีรอยต่อน้อยอยู่แล้วก็เราพันแล้วเนื้อหลังคามาเป็นผนังด้วยเนี่ยมันเท่ากับว่าตรงมุมตรงอะไรพวกนี้มันมีความเสี่ยงน้อยลงในการที่จะรั่วซึมนะครับแล้วเราก็ไปโฟกัสณจุดต่อจริงๆทำ flatching ทำอะไรพวกนี้ครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็ผ่านมา1ผลใหญ่ๆก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรครับแล้วก็ในส่วนของการตกแต่งนะครับจริงๆจะเห็นว่าพอมองขึ้นไปด้านบนเนี่ยคุณจะทำลักษณะเหมือนเป็นระแนงเป็นร่องๆแบบนี้ครับตรงนี้คือไอเดียมาจากอะไรจริงๆไอเดียเนี่ยมันเกิดจาก2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเป็นแรงบันดาลใจมาจากตัวอาคารเนื่องจากเราเป็นทีมเดียวกันดีไซน์ภายนอกและภายในนะครับเราก็เอาไอเดียของ1คือโทนสี2คือ texture ของหลังคาซึ่งมันเป็นลักษณะเป็นหลังคาล็อกซีมาเป็นเส้นตั้งนิดนึงแล้วก็เป็นแฟลตแล้วก็เส้นตั้งนิดนึงมันจะมีความเป็นจังหวะอยู่เราก็เลยรู้สึกว่าจังหวะพวกนี้ถ้าสมมติเราเอามาใช้กับตัวภายในมันก็จะได้ความรู้สึกของความต่อเนื่องเป็นโครงการเดียวกันเพราะฉะนั้น1คือโทนสีเราใช้โทนสีเดียวกัน2ก็คือเรื่องแพทเทิร์นเรื่องจังหวะการเพิ่ม texture พวกนี้เข้ามาเนี่ยนอกจากจะทำให้มีความลิงก์ภายนอกภายในแล้วเนี่ยมันทำให้ผืนฝ้าที่ตามกระเบื้องหลังคาที่มันเป็นรอนเอียงเนี่ยมันดูมีอะไรด้วยคือถ้านึกภาพตรงนี้เป็นฝ้าสีขาวทั่วไปมันจะดูโล้นแล้วก็กว้างๆเลี่ยนๆไปเลยนะการเพิ่ม texture ขึ้นมาแล้ว texture ยังเป็นเรื่องราวเดียวกับภายนอกเนี่ยมันได้ทั้งข้อดีทั้งแบบให้ภายในดูมีอะไรแล้วก็มีความเชื่อมโยงด้วยครับซึ่งอันนี้วัสดุที่เราเลือกมาก็คือมันเป็นลามิเนตลายไม้ใช่ไหมใช่เป็นลามิเนตลายไม้ครับแล้วตอนที่เราทำให้มันมีเหมือนเป็นยื่นมาเดี๋ยวเป็นระแนงเนี่ยคือข้างในโครงสร้างเป็นยังไงข้างในเป็นเนื่องจากเรื่องราคาเนี่ยเราก็ใช้พวก particle board หรือ MDF เท่านั้นเนื่องจากว่าโอเคหลังคาเราไม่รั่วเราไม่จำเป็นต้องใช้ของที่มี water resistant อย่างพวก HMR อะไรพวกนี้ครับเราก็ใช้พวกที่สเปคต่ำมาเพราะมันมีปริมาณประมาณนึงแล้วก็ใช้ลามิเนตกลุ่มเข้าไปก็ได้ผิวที่สวยงามอย่างที่เห็นก็จะเหมือนทำลักษณะเหมือนเป็นตัว particle board เนี่ยตีเหมือนเป็นกล่องขึ้นมาใช่ครับแล้วก็ปิดผิวด้วยลามิเนตเลยใช่ครับอย่างนึงที่อยากถามคือเรื่องproportion ครับจริงๆถ้าย้อนไปตั้งแต่วันแรกที่ปูนส่งรูปให้พี่ดูอะตอนพี่มองจากภายนอกอะเราก็จะรู้สึกว่าproportion มันเหมือนจะใหญ่หรือจะไม่ใหญ่นะคือบางทีถ่ายรูปมาแล้วดูเหมือนกับว่าแบบดูมันเตี้ยๆเล็กแต่ว่ายิ่งพอเข้ามาข้างในเนี่ยเห็นเลยว่าจริงมันค่อนข้างสูงมากอันนี้จริงสูงอยู่ที่ประมาณกี่เมตรก็จุดที่สูงที่สุดเนี่ยอยู่ที่6เมตรครับ5เมตร70 6เมตรแถวนี้ฮะแล้วเราจะแคปความสูงส่วนที่เตี้ยสุดไว้ประมาณสัก2เมตร40แถวนี้ครับซึ่งอันนี้จริงๆสำหรับพื้นที่โล่งขนาดนี้ถ้าเข้ามาก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้สูงเวิ้งว้างแต่ว่ามันก็ไม่เตี้ยจนทำให้รู้สึกอึดอัดมันจะเป็นความสูงที่พอดีประมาณครับซึ่งจริง6เมตรเนี่ยคือมันถูกคิดมาจากอะไรบ้างจริงๆมันเป็น proportion ทางด้านยาวครับปกติเวลาทางเราคิดเนี่ยเราก็จะคิดว่าห้องมันยาวที่สุดเท่าไหร่แล้วเรามาเขียนในถ้าภาษาสถาปัตย์ก็คือรูปตัดนะครับแล้วเราก็จะมาดูว่ามันสมส่วนไหมเอาคนไปวางอะไรเงี้ยเราเริ่มจากตรงนั้นเราก็เลยได้จุดที่สูงที่สุดทีนี้พอจุดที่เราแคปไว้ว่าเตี้ยที่สุดเนี่ยก็คือ2.40 เมตรเนี่ยมันก็เป็นจุดที่เราดูแล้ว
เป็นทางออกเนาะแล้วก็เป็นจุดที่คนไม่ได้ไปนั่งอยู่ในบางจุดอย่างเช่นตรงที่เป็น glass house เนี่ยเป็นจุดที่ประตู2.40 เมตรเนี่ยอยู่แค่นี้แล้วถ้ามันเตี้ยไปกว่านี้ไม่สามารถอยู่อาศัยได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีอีกก้อนนึงมา attach ขึ้นมาเพื่อให้เขาอยู่ได้อะไรประมาณนี้ครับก็เป็นเรื่องของสเกลในแต่ละโซนที่เราตั้งใจไว้จริงๆก็อาจจะยึดจากตัวจุดที่มันเป็นสเกลที่ถูกฟิกว่าต้องมีการใช้งานจริงๆเช่นประตูอะไรอย่างเงี้ยที่ยึดไว้ก่อนแล้วก็จริงๆส่วนอื่นก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมได้ถูกต้องครับถูกต้องครับทีนี้ถ้าเกิดว่ามองไปด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นว่าในช่วงส่วนปลายๆของสามเหลี่ยมที่บางทีอาจจะเริ่มรู้สึกว่าเป็นพื้นที่ที่ใช้งานยากแล้วเรามีวิธีการจัดการกับมุมเหล่านี้ยังไงเพื่อเราจะจัดการในลักษณะว่าเนื่องจากตอนนี้ซีตติ้งอาจจะยังไม่มาครับเราอยากจะให้มันมีความรู้สึกนั่งต่ำและคำว่านั่งต่ำในที่นี้ลักษณะว่าเหมือนเรานั่งบนบีนแบ็กแล้วก็ enjoy กับ ground หรือพื้น landscape ที่มาจากข้างนอกเข้ามามันก็จะเป็นอีก mood หรือ feeling นึงที่เคยเรามาคาเฟ่เรานั่งแบบโต๊ะนั่งแบบเคาน์เตอร์บาร์เราสามารถเทคพื้นที่ภายนอกอาคารลักษณะนี้ได้หรือจะไปนั่งแบบ outdoor จริงๆก็ได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ตัดส่วนนี้เป็นส่วน transition หรือเชื่อมต่อภายนอกภายในประมาณนั้นครับก็ถือว่าทำให้บรรยากาศในการที่เรามาเนี่ยมันก็ได้ experience หลากหลายรูปแบบถูกต้องครับได้ครับถามต่อถึงเรื่องมุมมองฝั่งนี้ครับก็จะเป็นมุมที่เราคุยตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าปูนตั้งใจให้มองไปแล้วก็เห็นวิวของทุ่งนาเต็มๆเลยนะครับตรงนี้เองวิธีการที่เราเลือกดีไซน์พวกวอยหรือว่าช่องเปิดเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็มันมีความโชคดีครับคือทิศนี้เป็นทิศที่ไม่ร้อนด้วยแล้วก็เป็นทิศที่เป็นมุมมองพอดีเนี่ยเวลาเราสร้างสามเหลี่ยมขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีด้านที่เป็นสโลปใช่ไหมครับแล้วก็เป็นด้านข้างคือเนื่องจากมันเป็นด้านวิวเนี่ยผมใช้พื้นที่เต็มเลยเท่าที่ทำได้ในการสร้างกระจกขึ้นมาเพื่อให้เกิดซีนที่เป็นซีทรูสามารถมองเห็นวิวได้เรียกว่า 100% สำหรับด้านนี้อีกอย่างนึงที่อยากถามก็คือเรื่องของ lighting ครับมีการดีไซน์ยังไงบ้างครับคือ lighting อย่างที่บอกครับว่าเราเป็น open plan พอเป็น open plan เนี่ยมันมีความสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับโต๊ะวันนี้อาจจะอยู่ตรงนี้วันหน้ามีงานอาจจะย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นอะไรพวกนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะแล้ว lighting ของที่นี่ก็จะมีลักษณะของความผสมผสานก็คือว่ามันจะมีส่วนที่เป็น track light สามารถปรับได้ตามฟังก์ชันแล้วก็ส่วนที่เป็น fix ว่าอันเนี้ยยังไงก็ต้องให้ความสว่างตรงนี้อาจจะเป็นทางเดินเป็นอะไรพวกนี้นะครับเพิ่ม element ทางสายตาที่เรามองแล้วมีอะไรให้จับต้องมีจุดน่าสนใจขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ยครับครับนี่ก็ให้ปูนพาเข้ามาในห้อง Glass House นะครับตอนแรกก็คือมีบอกแล้วว่าเหมือนห้องนี้มันเป็น private นิดนึงใช่ครับก็ห้องนี้ก็จะเหมือนสร้างซีนพิเศษขึ้นมาจะเทควิวทั้งตัวทุ่งนาแล้วก็ตัว private garden ของเราประมาณนี้อย่างตัว space ห้องนี้นี่จริงๆเมื่อกี้ปูนมีบอกเหมือนกันว่ามันจะเป็นเหมือนอีกหนึ่ง mass ที่เราเพิ่มเข้ามาอีกใช่ไหมใช่ครับใช่ก็คือเพิ่ม mass จิ๋วเข้ามาเพื่อที่ให้เกิดห้องพิเศษนี้ขึ้นมาครับจริงๆถามว่าถ้าเรายึดตาม mass เดิมก็ได้แต่ว่ามันก็อาจจะสั้นหรือว่าแคบไปหน่อยใช่ต้องแล้วก็ฝ้าจะเตี้ยไปหน่อยครับทีนี้หลังจากที่ได้ดูภาพรวมของคาเฟ่นี้แล้วฮะอาจจะให้ปูนช่วยแชร์มุมมองถ้าเกิดว่ามีคนที่มีโปรเจกต์อยากทำคาเฟ่ฮะเราควรจะคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างอาจจะไม่ต้องเรื่องดีไซน์อย่างเดียวก็ได้นะแต่อาจจะเป็นเรื่องที่บางทีมันอาจจะเป็น back of house หรือเรื่องที่บางทีเรามองไม่เห็นนี่ผมคิดว่าอันดับแรกที่สำคัญมันก็คือว่าโลเคชันครับหมายถึงว่าโลเคชันนี้เหมาะกับโจทย์ที่เรากำลังจะทำหรือเปล่าอันนี้มันน่าจะเป็นตัวแปรที่ผมคิดว่าถ้าคนที่อยากจะเริ่มเนี่ยควรจะพิจารณามากที่สุดเลยทั้งในแง่ของว่าโลเคชันที่ตั้งของมันราคาค่าเช่าที่แพงเกินไปหรือเปล่าและรวมถึงรูปแบบที่เราอยากให้เป็นเนี่ยมันสอดคล้องกันหรือเปล่าซึ่งอันนี้แต่ละที่เนี่ยมันก็จะต่างกันไปเลยครับมันตอบยากว่ามันจะมีสูตรสำเร็จเป็นแบบไหนยกตัวอย่างที่นี่เนี่ยเราต้องสร้างไอคอนบางอย่างในเชิงสถาปัตย์เพื่อดึงคนจากที่อื่นและหลังจากนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของร้านและที่อาหารอร่อยไหมเราสามารถสร้าง return customer ได้หรือเปล่าและลูกค้าโลคอลแถวนี้เนี่ยมันคือใครอะไรพวกนี้ครับอันนี้ก็คือเป็นปัจจัยที่ตามมาที่โจทย์ถ้าทำที่นี่มันจะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าย้ายไปทำในเมืองอาจจะเป็นอีกแบบนึงมันอาจจะไม่จำเป็นต้องลงทุนกับร้านขนาดนั้นอะไรพวกนี้ครับมันมีปัจจัยค่อนข้างเยอะที่แต่ละเคสจะต่างกันครับคือมันไม่ได้มีแฟกเตอร์แค่เรื่องดีไซน์อย่างเดียวนะจริงๆมันยังมีเรื่องอื่นที่เราต้องเอามาคิดใช่ค่อนข้างเยอะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง finance เรื่องทีมครัวที่ดีอะไรครับ
นอกจากเรื่องโลเคชันที่เราพูดไปก่อนหน้านี้อย่างเรื่อง finance ถ้าจะแนะนำเนี่ยก็คือว่ามันมีคอสที่เราไม่คาดฝันเยอะอยู่อย่างเช่นอย่างที่นี่เนี่ยก็จะมีเรื่องของการที่ต้องทำที่จอดรถด้านหลังเพิ่มทำแลนด์สเคปติ้งเพิ่มซึ่งมันใช้เงินเยอะอยู่เหมือนกันถ้าแนะนำในบริหารโครงการก็ควรจะมีสมมติเงิน 100% ควรจะแบ่ง 10% เป็น contingency ก็คือเป็นเงินรองรังแล้วกันเราใช้เงินแค่90แล้วเราตั้ง90เนี่ยตอนแรกเลยครับแล้วก็ใช้90ยังไงมันมีดึงอยู่แล้วที่เขาบอกว่าสร้างอะไรมันก็บานซึ่งมันก็จริงมันไม่เกินนั้นครับส่วนที่2ก็คือเป็นเรื่องครัวเรื่องครัวในที่นี้มันก็แล้วแต่ว่าเรามี expertise ด้านไหนทุกคนทำอาหารทำคาเฟ่ทำอาหารน้ำกาแฟอร่อยหมดแหละเราก็ต้องมีจุดของเราที่เราคิดว่าณบริเวณนี้ไม่มีเลยเนี่ยคือร้านเราเนี่ยเป็นจุดที่ทำให้มี return customer แล้วก็ขายได้ในเบื้องต้นครับแล้วอย่างคาเฟ่เนี้ยที่เรามีการคุยกันผมก็บอกว่าจริงๆมันก็มีบางจุดที่มันมีการปรับเปลี่ยนหน้างานเหมือนกันใช่ไหมฮะมันมีประเด็นที่เห็นได้ชัดก็คือจริงๆเพิ่งเกิดก็คือที่นี่จะค่าน้ำแพงมากเป็นหลักเกิน100,000 บาทเพราะว่าเราไม่ได้ทำบ่อน้ำไว้ใช้เองซึ่งจริงๆมันอยู่ในแผนตอนแรกแต่ว่าด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านกระบวนการมาเรื่องเงินเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันทำให้ไม่ได้ทำแต่ว่าจริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นเรื่องการตัดสินใจหน้างานณเวลานั้นบางทีมันก็อาจจะเหมาะสมณเวลานั้นแล้วอะไรเงี้ยบางทีอาจจะสเปนมากนะตอนที่เริ่มบางทีอาจจะไม่ได้เริ่มก็ได้เอาประมาณนึงก่อนแล้วเราค่อยไปแก้ทีหลังอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะมีมุมมองยังไงในการทำมันก็จะมีจริงๆในอันนี้คือในที่สวนเยอะเราบางทีถ้าไม่ได้คิดเรื่องของการรดน้ำต้นไม้บางทีมันจะมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องน้ำได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าในมุมในเมืองอาจจะมีเรื่องอื่นๆที่แตกต่างกันออกไปผมคิดว่าอันนี้ส่วนที่เรารีเสิร์ฟเงินพวกนี้ไว้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันเผื่อแก้ไขอะไรที่มันเกิดขึ้นแน่ๆครับครับเพราะจริงๆพี่ก็ยังจำได้ว่าวันที่พี่มาดูโลเคชันเนี่ยก็จะเห็นเขาเพิ่งแบบทำถนนเทถนนในโครงการอะไรแบบนี้นะซึ่งจริงๆพวกนี้ก็ถือว่ามันก็เป็นคอสที่เยอะหมดเลยแล้วก็ไอการปรับพื้นที่รั้วหรืออะไรแบบนี้มันก็มีคอสที่เราก็ต้องจัดการเหมือนกันใช่ถูกต้องครับคือเอาจริงๆก็ควรจะมีความชัดเจนตั้งแต่ตอนแรกซึ่งจริงๆมันก็ชัดเจนประมาณหนึ่งครับแต่พอมันเป็นเหมือนหลายๆโครงการพอเราเข้ามาถึงที่ร้านเรากำลังจะเปิดแล้วรู้สึกมันแห้งจังมันโล่งจังมันจะเป็นฟีลลิ่งที่เกิดขึ้นประจำเนี่ยนี่แหละเป็นจังหวะวัดใจสุดท้ายว่ามันต้องสเปนแล้วไอ้ตัวนี้แหละจะทำให้มันต้องเกิดครับถ้าเรามีแบบแคปไว้ก่อนเผื่อไว้ให้หายใจตอนหลังเนี่ยมันก็จะไอ้คำว่าเกินอาจจะมันอยู่ในแผนประมาณครับ